วัสดีค่ะก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านกับนุกอีกแล้วค่ะวันนี้นะคะนุกเอาโรคที่หลายๆคนเจอเยอะมากๆนะคะไม่ว่าวัยทำงานหรือคนที่กินอาหารนะคะไม่ตรงเวลารวมถึงคนลดน้ำหนักและผู้สูงอายุนั่นก็คืออาการลมในท้องเยอะค่ะวันนี้เรามาทำชาสมุนไพรหยุดลมในท้องกันแบบง่ายๆด้วยตัวเองค่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยเอาใช้ผักใบผักชีฝรั่งนะคะหั่นนิดนึงกับน้ำครึ่งลิตรนะคะใบผักชีฝรั่งน้ำครึ่งลิตรนะคะต้มให้เข้ากันค่ะใส่ไปนะคะแล้วไปต้มจนเดือดค่ะแล้วหลีไฟต่ำค่ะต้มจนเดือดนะคะพอเดือดเราหลีไฟนะคะแล้วก็ต้มต่ออีก15 นาทีค่ะค่ะสาเหตุของลมในท้องนั่นเกิดจากการที่กรดในกระเพาะนั้นเกินเยอะนั่นเองค่ะซึ่งสูตรนี้เราใช้ส่วนผสมหลักๆถึง2อย่างด้วยกัน1นะคะใบผักชีฝรั่งเราไปดูสรรพคุณของใบผักชีฝรั่งกันก่อนค่ะทีนี้เรามารู้จักนะคะผักชีฝรั่งกันก่อนค่ะผักชีฝรั่งนะคะมีคุณค่าทางโภชนาการสูงมากๆค่ะผักชีฝรั่งเรารู้แล้วนะคะว่าหลายๆคนเอามาทำลาบน้ำตกพวกนี้ได้นะคะแต่การทำชาผักชีฝรั่งนั้นดีมากๆค่ะเนื่องจากนะคะเรามาดูประโยชน์คร่าวๆของผักชีฝรั่งเลยค่ะผักชีฝรั่งอย่างแรกนะคะผักชีฝรั่งช่วยแก้ปัญหาท้องอืดท้องเฟ้อนะคะลดกรดในกระเพาะอาหารเนื่องจากผักชีฝรั่งนะคะมีคุณสมบัติช่วยขับลมในกระเพาะอาหารจึงช่วยบรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อที่เกิดจากกรดเกินในกระเพาะอาหารได้เป็นอย่างดีโดยเราไม่ต้องพึ่งยาเลยนะคะอย่างที่2ค่ะผักชีฝรั่งนั้นเป็นผักมหัศจรรย์ที่มีวิตามินซีสูงมากๆนะคะจึงช่วยเสริมให้ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายทำงานได้ดียิ่งขึ้นค่ะจึงป้องกันการเจ็บป่วยต้านการอักเสบในร่างกายได้โดยเฉพาะคนที่เป็นภูมิแพ้เป็นหวัดบ่อยนะคะให้ทานผักชีฝรั่งเพื่อเสริมภูมิกันเลยค่ะอย่างสุดท้ายค่ะผักชีฝรั่งนะคะช่วยบรรเทาอาการปวดไมเกรนนั่นเองค่ะเพราะอะไรคะผักชีฝรั่งมีวิตามิน B2 ค่ะสูงมากๆที่ช่วยลดอาการปวดไมเกรนนะคะลดปวดศีรษะจากการทำงานอย่างต่อเนื่องได้อย่างเห็นผลได้อย่างชัดเจนนะคะตัวที่2ค่ะคือน้ำผึ้งค่ะค่ะน้ำผึ้งเนี่ยมีคุณค่าทางยาเยอะมากๆนะคะมีคุณค่าทางโภชนาการเยอะมากๆและเป็นสารใช้แทนน้ำตาลได้ดีนะคะน้ำผึ้งนะคะมีสรรพคุณทางยาหลักๆเลยนะคะก็คือช่วยรักษาโรคกรดในกระเพาะอาหารค่ะซึ่งนะคะเราจะต้องดื่มน้ำผึ้งนะคะก่อนอาหารประมาณ1ชั่วโมงกับน้ำอุ่นนะคะจะมีฤทธิ์ยับยั้งการหลั่งกรดในกระเพาะอาหารทำให้กรดในกระเพาะอาหารเจือจางลดการระคายเคืองได้ค่ะอย่างที่2นะคะช่วยบรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อได้ค่ะอย่างที่3นะคะช่วยรักษาอาการท้องผูกได้นะคะเราเอามาเฉพาะนะคะน้ำมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้เอาใบออกน้ำผึ้งลงไปนะคะคนให้เข้ากันค่ะแล้วจิบดื่มนะคะตอนอุ่นๆค่ะซึ่งนะคะเรามาดูวิธีการทานกันนะคะให้เราทานหลังมื้ออาหารนะคะประมาณ 10-15 นาทีแต่ถ้ากดเยอะให้เราทานก่อนนะคะรับประทานอาหาร1ชั่วโมงนั่นเองค่ะเป็นเรื่องง่ายใกล้ตัวที่หลายคนนะคะคิดไม่ถึงนะคะสำหรับคลิปนี้นุกและทีมงาน Easy Home ทุกคนหวังว่าคลิปนี้ของนุกนะคะจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กันเลยจ้าและที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ค่ะเพื่อบอกต่อคลิปดีๆเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ